ดเชิญมาแล้วครับทุกคนเดเตมันยิ่งใหญ่กว่าเมื่อวานอีกนะเมื่อวานที่ร้านฝางก็ไม่เท่าไรครับอันนี้ยิ่งใหญ่กว่าเมื่อวานครับน้ำตกคลองรานอุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับทุกคน